สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ใช้กับลำโพงที่เบสไม่ค่อยออกนะครับก็คือหลายท่านซื้อลำโพงมาเบสไม่ค่อยแน่นแล้วก็ไม่ค่อยดังอะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับดีตัวนี้ดีมากนะครับก็ใช้มาหลายแอปแล้วก็สามารถเพิ่มได้ทั้งเบสนะครับเบสแล้วก็เพิ่มวอลลุ่มสมมุติตัวนี้นะครับมันเป็นแอมจิ๋วนะครับตัวเนี้ยแอมจิ๋วก็ค่อนข้างที่จะขับเบสดอกรถยนต์เนี่ย10นิ้วไม่ไหวก็เลยวันนี้ต้องใช้แอปช่วยนะครับหลังจากที่ผมลองใช้ดูเสียงดีขึ้นแบบแล้ววันนี้จะลองทดสอบให้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆโหลดกันตรงนี้เลยนะฮะก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Play Store นะครับก็ให้พิมพ์คำง่ายๆเลยนะครับพิมพ์คำว่า Boost Bass นะครับเดี๋ยวครับกล้องไม่โฟกัสเลยนี่นะครับให้หาคำนี้มันมีหลายตัวนะครับให้เลือกตัวนี้นะครับนี่ Boost Equalizer Bass Booster นะครับตรงนี้นะฮะนี่ก็หลังจากติดตั้งแล้วก็หลายคนลองหลายๆตัวก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ดีก็คือมันไม่หลุดนะครับเวลาเปิดเพลงเนี่ยบางตัวเนี่ยมันหลุดนะครับคือต้องมาคอยเปิดตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ตัวนี้มันสามารถบูสต์เบสแล้วก็เพิ่มวอลลุ่มได้เยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับตรงนี้นี่นะฮะอันนี้ผมโหลดมาแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับพอโหลดมานี่นะฮะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมตั้งเอาไว้แล้วนะครับก็คือแล้วแต่ชอบนะครับเบสนี่ผมบูสต์จากวอลลุ่มตรงนี้ขึ้นสุดเลยนะครับส่วนอีควอไลเซอร์ผมตั้งไว้แค่นี้แล้วก็เพิ่มวอลลุ่มนะครับผมเพิ่มมาที่อยู่ประมาณ 30% นะครับก็คือมันเปิดได้ดังขึ้นอีกครับเยอะเลยนะครับสำหรับลำโพงตัวนั้นนะครับทีนี้พอเราได้ตรงนี้แล้วเราก็สามารถเซฟไว้นะครับอีควอไลเซอร์ที่เราได้มิกเราก็สามารถเซฟแล้วก็ตั้งชื่ออันนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่าดีที่สุดนะครับผมก็จะเข้ามาตรงนี้ก็มีดีมากนี่ผมก็ตั้งเอาไว้ว่าเพิ่มเบสขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่นะฮะผมก็จะเอาประมาณว่าดีที่สุดแล้วกันนะครับเวลาเราไม่ใช้นะครับเราก็ปิดตรงนี้ได้พอเราเปิดปั๊บมันก็จะมาที่เราเลือกไว้นะครับที่เราเซฟเอาไว้นะครับดีที่สุดก่อนอื่นผมจะต้องปิดก่อนนะครับปิดตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปลองเล่นเพลงที่แบบเดิมๆของลำโพงเลยนะครับก็คือออริจินอลแล้วกันก่อนอื่นเปิดเพลงนะครับ
สังเกตนะครับเสียงเร่งได้อีกเยอะเลยนะฮะนี่ผมเร่งแค่นี้นะฮะแต่ถ้าเป็นแบบเดิมๆจะเร่งได้เกือบสุดแล้วนะครับตอนแรกเบสก็จะมาเป็นลูกๆเลยนะครับนี่ผมจะเปิดยาวเลยนะครับจะบูทยาวเลยนะนี้ผมจะปิดนะครับอันนี้ปิดแล้วโอเคนะครับก็ทดสอบประมาณนี้แล้วกัน2เพลงนะครับก็เมื่อกี้ผมพูดแทรกถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับก็ให้ดูภาพตอนที่ผมกดเปิดและกดปิดนะครับเสียงมันก็จะต่างกันเยอะเลยนะฮะไงก็ลองไปหาโหลดกันมาใช้นะครับก็ใช้ได้สำหรับลำโพงเล็กลำโพงใหญ่ได้หมดนะครับก็เสียงดีโอเคเลยอันนี้ผมการันตีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ